สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันแมวคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแอมจิ๋วให้ได้รับชมกันนะครับซึ่งแอมจิ๋วตัวนี้จะเป็นแอมจิ๋วรุ่นใหม่จากทางแบรนด์ Wuxi Audio ครับในชื่อรุ่นว่า ZK-AS21P ซึ่ง AS21P ตัวนี้นะครับเขาเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ๆสดๆร้อนๆไม่กี่วันเลยนะครับผมเพิ่งถึงมือผมหมาดๆเลยแล้วก็เปิดมาในฐานะที่ว่าเป็นตัวท็อปสุดของทางแบรนด์ Wuxi ณตอนนี้เลยนะครับซึ่งแอมจิ๋วตัวนี้นะครับเขาจะเป็นแอมจิ๋วแบบ 2.1 Channel นะครับผมโดยจะมีกำลังขับรวมอยู่ที่ 1,200 วัตต์ครับจะแยกเป็นในส่วนของตัว RL Channel ข้างละ300แล้วก็ในส่วนของตัว Subwoofer 600 วัตต์ครับก็รวมเป็น 1,200 วัตต์โดยวัตต์ที่ผมกล่าวไปเนี่ยมันจะเป็นกำลังขับแบบวัตต์ IMS นะครับผมไม่ใช่วัตต์พีคหรือว่าวัตต์ PMPO นะโอเคในส่วนของตัวแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมได้มาจากใน Lazada ราคาประมาณสัก 2,250 บาทนะครับผมซึ่งผมก็ได้มาจากร้านท่านทรงธรรมสออักษรนะครับถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อร้านท่านทรงธรรมได้นะครับผมมีทั้งตัว Shopee แล้วก็ Lazada เลยนะครับหรือว่าถ้าใครสะดวกสั่งทาง Facebook เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ด้านล่างเนาะประมาณนี้แหละโอเคครับมาดูในส่วนของหน้าตาตัวกล่องเลยนะครับในส่วนของหน้าตาตัวกล่องเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากเดิมนะโดยของเดิมเขาจะเป็นกล่องประมาณนี้นะครับผมก็เป็นกล่องลังกระดาษเปล่าๆครับปิดแค่สติกเกอร์บ่งบอกชื่อรุ่นมาไม่ได้สกรีนอะไรมาเลยนะครับแต่ว่าตัว ZK-AS21P ตัวนี้นะครับเขาได้ทำการสกรีนตัวหน้ากล่องมานะครับผมซึ่งพวกนี้มันเป็นสกรีนนะแล้วก็ในส่วนของตัวชื่อแบรนด์แล้วก็ชื่อรุ่นเนี่ยเขาจะเป็นสติกเกอร์แปะเอานะครับเขาก็จะบ่งบอกด้วยนะครับผมว่าเป็นแอมระดับไฮไฟไม่ธรรมดานะแต่ว่าจะไฮไฟยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับอันนี้เขาก็จะระบุว่าpower amplifier module นะครับผมก็หมายถึงตัวโมดูลของตัวแอมตัวนี้แหละครับผมเพราะว่าเขาให้เฉพาะตัวบอร์ดขยายเสียงมาเนาะไม่ได้ให้พวกภาคจ่ายไฟไม่ได้ให้อะไรมานะครับผมมันก็เลยเป็นแบบโมดูลประมาณนี้แหละแล้วก็ตรงนี้ก็บ่งบอกไว้ด้วยนะครับผม enjoy the customized music for you นะครับก็เพลิดเพลินกับการปรับแต่งเสียงเพลงเพื่อคุณนะครับมันก็แปลมาประมาณนี้แหละ ไอตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวชื่อแบรนด์นะครับ Wuxi Audio แล้วก็มาในส่วนของตัวชื่อรุ่นครับ ZK-AS21P ครับประมาณนี้แหละลายก็เรียบง่ายดีนะครับผมอาจจะไม่ได้ดูหรูดูอะไรมากแต่ว่าผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของทาง Wuxi แล้วครับนี่ก็บ่งบอกพวกอย่าให้โดนน้ำอย่าไปทิ้งมั่วซั่วนะครับให้ทิ้งลงถังขยะอันนี้ก็บ่งบอกว่าในส่วนของตัวด้านบนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอย่าเหยียบอย่าโดนแสงแดดระวังแตกประมาณนี้แหละตัวกล่องก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรมามากมายนะครับผมแล้วก็บอกจุดเปิดให้ด้วยนะนี่โอเพนตรงนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดภายในกล่องกันเลยนะครับผมเปิดมาเลยก็จะเจอในส่วนของตัวฟองน้ำเป็นโฟมกันกระแทกนะครับชั้นหนึ่งนะแล้วก็จะเจอในส่วนของตัวแอมนะครับผมตัวแอมก็จะอยู่ด้านล่างเลยเนี่ยผมชอบนะตัว Wuxi ZK-AS21P ตัวเนี้ยเขาจะเปลี่ยนการดีไซน์จากเดิมมาอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผมจากเดิมเนี่ยเขาก็จะโยนแอมซ้อนๆมานะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยเขาทำตัวเป็นฟองน้ำเป็นโฟมนะครับบล็อกตัวแอมมาให้ด้วยนะเนี่ยผมมองว่ามันทำได้ค่อนข้างที่จะหรูขึ้นกว่าเดิมเยอะมากมายนะครับผมของเดิมนี่ไม่มีอะไรเลยครับบางทีก็ไม่ได้ใส่ถุงกันกระแทกให้ด้วยใส่แค่ตัวถุงกันไฟฟ้าสถิตเนาะประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแถมกันก่อนนะครับของแถมอันดับแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มนะครับผมตัวปุ่มก็เป็นปุ่มวอลลุ่มนะครับปุ่มวอลลุ่มก็เป็นปุ่มแบบพลาสติกชุบโครเมียมนะครับไม่ได้มีอะไรหรูหรามากมายก็เป็นปุ่มเดิมๆของทางแบรนด์ Wuxi เนี่ยนะครับให้มาทั้งหมด5ปุ่มนะครับตามนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนมันจะหายนะครับแล้วก็เขาจะให้พวกน็อตตัวเมียนะครับที่เอาไว้ขันตัววอลลุ่มแล้วก็จะให้ในส่วนของตัวแหวนครับเอาไว้รองกับน็อตตัวเมียประมาณนี้แหละก็ให้มาทั้งหมด5ชุดนะครับตามจำนวนปุ่มนั่นแหละแล้วก็ตัว ZK-AS21P ตัวนี้นะครับเขาจะมีทั้งแบบตัว
ย้ายปุ่มมาจากโรงงานแล้วก็ตัวที่ไม่ได้ย้ายปุ่มมาจากโรงงานนะครับแต่ว่าตอนนี้เท่าที่มีขายนะเขาจะขายตัวย้ายปุ่มมาจากโรงงานไว้ก่อนผมก็เลยเอาตัวนี้มาก่อนนะครับซึ่งใจจริงผมก็อยากได้ตัวไม่ย้ายปุ่มแล้วครับเพราะว่าผมไม่ได้คิดจะเอาไปลงตู้บลูทูธอะไรอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าใครจะซื้อนะครับมันจะมีให้2รุ่นนะมีทั้งแบบไม่ย้ายปุ่มแล้วก็แบบย้ายปุ่มนะครับแบบไม่ย้ายปุ่มราคามันจะถูกกว่าตัวย้ายปุ่มเนาะถ้าใครสนใจก็ลองหาดูบน Shopee Lazada ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีตามมาเรื่อยๆแล้วครับผมตอนนี้มันเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานมันก็เลยมาไม่กี่รุ่นประมาณนี้แหละแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสายสัญญาณนะครับก็อยู่ในถุงพลาสติกกันไฟฟ้าสถิตนะครับไอตัวนี้มันจะเป็นในส่วนของตัวสายเมนวอลลุ่มนะครับตัวเมนวอลลุ่มก็เป็นปุ่มที่ย้ายมาจากโรงงานนะในส่วนของตัวสายก็เป็นแบบหุ้มชิลนะครับยาวราวๆสัก30 เซนครับก็ถือว่ายาวอยู่นะแล้วก็ในส่วนของตัวสายนะครับก็เป็นสายแบบหุ้มชิลอย่างที่บอกไปนะครับก็จะมีขนาดของตัวสายไฟอยู่ที่26 AWG นะครับผมก็เป็นขนาดที่จัดว่าเหมาะสมนะครับเห็นไหมนี่ก็คือสายสัญญาณประมาณนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัววอลลุ่มเมนนะครับตัววอลลุ่มเมนเนี่ยเขาจะเป็นวอลลุ่มแบบ8ขานะแต่ว่าวอลลุ่มธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นแบบ6ขาครับตัววอลลุ่มก็มีจุดเชื่อมต่อกาวให้ด้วยครับเรียบร้อยดีมีจุดเชื่อมต่อกาวประมาณนี้โอเคต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดวอลลุ่มพรีเซตนะครับปรับ EQ ต่างๆเขาก็จะติดมาเป็นแผงเลยนะครับแต่ว่าเราสามารถหักออกจากกันได้นะแต่ว่าผมยังไม่หักดีกว่าเพราะว่าผมยังไม่มีแผ่นเพจนะครับเดี๋ยวมันจะวางยากตัวสายก็ยาวพอกับตัวสายเมนเลยครับผมก็ยาวประมาณสัก30 เซนครับ30 เซนติเมตรประมาณนี้แหละสายก็เป็นสายแบบหุ้มชิลเช่นเดียวกันนะครับก็มีตัวขนาดเส้นผ่าตัวขนาดของสายไฟอยู่ที่26 AWG เช่นกันนะครับผมประมาณนี้แหละก็มีจุดเชื่อมต่อพวกกาวให้เรียบร้อยนะเห็นไหมเนี่ยจุดเชื่อมต่อกาวก็มีให้แต่ละจุดเลยนะครับถ้าใครเจอสัญญาณรบกวนก็เชื่อมต่อจุดกาวพวกนี้นะแล้วก็ตัววอลลุ่มปรับ EQ พวกนี้นะครับเขาจะเป็นวอลลุ่มแบบ6ขานะประมาณนี้แหละ PCB ก็เป็น PCB ของทางวูชิเลยนะครับผมแล้วก็เป็น PCB แบบดำด้านด้วยตัวแจ็คต่อนะครับเขาจะเป็นหน้าตาเดียวกันหมดเลยนะเป็นแจ็คแบบ8พินแต่ว่าอย่าไปเสียบผิดนะเพราะว่าตัวเมนวอลลุ่มก็เป็น8พินเหมือนกันแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมี6ขาก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นแจ็คแบบ8พินประมาณนี้แหละแล้วก็ฝั่งนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับประมาณนี้โอเคภายในก็หมดเท่านี้ครับของแถมไม่ได้มีอะไรแล้วเดี๋ยวดูก่อนเผื่อเขาซ่อนอะไรมาไม่มีอะไรแล้วครับผมโอเคมาดูในส่วนของตัวแอมกันเลยนะครับตัวแอมก็ไม่ได้มีถุงกันอะไรให้นะครับผมแล้วก็ใส่มาในตัวบล็อกล็อกอย่างดีนะประมาณนี้แหละโอเคนี่ก็คือหน้าตาของตัวแอมครับก็เป็น PCB แบบดำด้านนะครับหน้าตาก็ดูดีใช้ได้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะตัวฮีทซิงค์ออกให้ดูก่อนว่าภายในมันจะเป็นยังไงเนาะโอเคครับผมก็ได้ทำการแกะตัวฮีทซิงค์ออกมาเรียบร้อยวิธีการแกะก็ไม่ยากนะครับขันน็อต4ตัวที่อยู่ด้านล่างแล้วก็ดึงตัวฮีทซิงค์ออกมาได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะมีความยากอยู่นิดนึงครับเนื่องจากว่าตัวน็อตสกรูที่เขาให้มานะครับเขาจะเป็นหัวแบบ6เหลี่ยมนะครับเขาจะไม่ใช่หัวแฉกแบบเดิมที่เขาเคยใช้นะเขาจะเปลี่ยนหัวเป็นแบบ6เหลี่ยมข้อดีของแบบ6เหลี่ยมก็คือว่าหัวมันจะไม่บานมันจะไม่เละนะครับผมมันจะเละมันจะบานยากเนาะเวลาเอาเข้าเอาออกในกรณีที่มันหัวบานแล้วก็ใช้ครีมนะครับจับหมุนได้เลยไม่เหมือนพวกหัวแฉกนะครับผมถ้าหัวมันเสียมาเนี่ยเอาออกยากมากครับเนี่ยคือข้อดีผมก็ค่อนข้างที่จะชอบมากนะแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียก็คือว่าเราต้องหา6เหลี่ยมมาใช้งานนะครับผมหรือจะหาเป็นตัวไขควง6เหลี่ยมอย่างที่ผมใช้ก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัวฮีทซิงค์กันเลยนะครับตัวฮีทซิงค์ก็เป็นฮีทซิงค์ทรงเตี้ยสีดำครับผมแล้วก็ยิงเลเซอร์คำว่า Wuxi Audio มาให้ด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่สกรีนนะอันนี้ยิงเลเซอร์มาเลยนะดูดีใช้ได้นะครับผมชอบมากเลย
ตัวฮีทซิงค์ก็มีน้ำหนักระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวฮีทซิงค์เขาจะมีแผ่นทองแดงแปะมานะครับผมที่เขาแปะมาก็คือว่าเขาจะไม่ให้ไอตัวพวกรอบข้างของตัวฮีทซิงค์นะครับลงไปแนบกับพวก พวก CSMD นะครับผมเขาก็เลยต้องใส่ให้มันสูงขึ้นมานิดนึงครับเดี๋ยวมันจะไปบี้ไอพวก พวก CSMD เละครับประมาณนี้แหละแล้วก็เขาจะใส่ตัวซิลิโคนกาวปัตเตอร์มาให้ด้วยนะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นไอ้กาวนำความร้อนได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวแผ่นทองแดงกับตัวฮีทซิงค์เนี่ยมันเป็นคนละชิ้นกันนะครับผมเวลาเราจะเชื่อมไอ้พวกอุปกรณ์ฮีทซิงค์นำความร้อนล่ะเราต้องติดไอ้ตัวซิลิโคนปัตเตอร์ตัวนี้แหละประมาณนี้ตัวซิลิโคนเหลวหรือเทอร์มัลกริสลี่ก็ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับไม่บางเกินไปไม่หนาเกินไปนะกำลังพอดีเลยแล้วก็เวลาถอดออกนี่ต้องระวังไอ้ตัวแหวนรองพลาสติกตัวนี้มันหลุดนะครับผมที่เขาใส่แหวนรองมาก็เนื่องจากว่าเขาก็กันเวลาเราขันน็อตถ้าเราขันยึดแน่นเกินไอตัวฮีทซิงค์นะครับมันก็จะไปบี้พวกอุปกรณ์รอบข้างของตัว IC ได้หรือบางทีอาจจะไปกด IC แตกก็ได้นะครับผมหรือบางทีอาจจะไปรีดตัวซิลิโคนเหลวออกหมดเลยก็มีนะอันนี้ก็ระวังนะครับอย่าให้ตัวแหวนรองพลาสติกตัวนี้หายนะประมาณนี้แหละพวกน็อตที่ขันในตัวพัดลมก็เป็นหัวหกเหลี่ยมเช่นกันนะครับผมขนาดมันจะขนาดเดียวกับตัวที่ขันตัวฮีทซิงค์เลยประมาณนี้แหละแล้วก็ในส่วนของตัวพัดลมนะครับที่เขาให้มาเนี่ยเขาจะเป็นพัดลมที่กินไฟ12โวลต์นะแล้วก็กินกระแสอยู่ที่ 0.06 แอมป์นะครับตัวนี้มันจะเป็นพัดลมรอบต่ำนะผมค่อนข้างที่จะชอบมากเลยเนื่องจากว่าเสียงรบกวนมันไม่มีเลยนะครับผมลองเอาหูแนบฟังแล้วเงียบมากเงียบสนิทเลยผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับเพราะว่าถ้าเราไปซื้อพัดลมตามท้องตลาดมาใส่นะ12โวลต์ตัวเนี้ยโหเสียงดังมากครับ ตัวเนี้ยดีมากครับผมประมาณนี้แหละสำหรับในส่วนของพวกอุปกรณ์ตัวฮีทซิงค์ครับโอเคครับมาดูในส่วนของรายละเอียดบน PCB กันเลยนะครับผมเริ่มต้นที่หัวใจหลักที่เป็น IC ขยายกันก่อนเนาะ IC ขยายตัวนี้เขาจะให้มาทั้งหมด2ตัวนะครับผมโดยทั้ง2ตัวเนี่ยมันจะแยกหน้าที่กันนะตัวเนี้ยมันจะขับในส่วนของตัว IL channel นะครับไอตัวนี้ก็จะขับในส่วนของตัว subwoofer นะครับผมแยกหน้าที่กันอย่างชัดเจนเลยโดยทั้ง2ตัวเนี้ยมันจะเป็น IC เบอร์ TPA 3255นะครับผมซึ่งไอตัว IC TPA 3255เนี่ยก็จะใช้อยู่บนตัวZK-AS21 แล้วก็ตัว XYS350H ด้วยเช่นกันนะครับผมที่เป็นล็อตใหม่ๆเนี่ยเขาจะให้ IC เบอร์นี้มาแต่ว่า2ตัวนั้นน่ะมันจะใช้แรงดันไฟได้สูงสุดเพียงแค่38โวลต์นะครับผมไม่เหมือนตัวเนี้ยที่ใช้ได้ถึง50โวลต์เลยซึ่งถ้าหากอยากเอา2ตัวนั้นนะครับใช้แรงดันไฟ50โวลต์ก็ต้องส่งไปให้ทางช่างได้ปลดล็อกมานะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการรีวิวตัว ZK-AS21 เวอร์ชันปลดล็อกแล้วก็ตัว XYS350 ปลดล็อกไปเรียบร้อยเนาะถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของตัวรีวิวได้นะครับผมก็เป็นผลงานจากทางช่างแซกเจ้าเดิมนะครับประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวผมจะมาเหลาในส่วนของตัว Data Sheet ของ IC TPA 3255ให้ได้ชมกันนะครับผม IC TPA 3255นะครับเขาจะเป็น IC ของทาง Texas นะครับผมแล้วก็เป็น IC จำพวก Card D นะครับในส่วนของกำลังขับนะครับถ้าหากเราไปขับ4โอห์มเป็นสเตอริโอนะครับผมเราจะได้กำลังขับรวมข้างละ315วัตต์นะครับแล้วก็ถ้าหากเราไปขับ8โอห์มที่เป็นสเตอริโอนะครับเราก็จะได้กำลังขับอยู่ที่ข้างละ185วัตต์ครับแล้วก็ถ้าหากเราไปขับ2โอห์มที่เป็นโมโนนะครับผมเราก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่600วัตต์ครับโดย IC TPA 3255นะครับเขาก็จะรองรับไฟเลี้ยงตั้งแต่18โวลต์ถึง 53.5 โวลต์นะครับผมที่เป็นไฟเลี้ยง DC นะซึ่งไอตัวบอร์ดตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้งานตั้งแต่18ถึง50โวลต์นะไม่ถึง53โวลต์นะครับอย่าไปใช้53โวลต์นะเดี๋ยวมันจะขีดกันก่อนเนาะประมาณนี้แหละมาดูในส่วนของการอินพุตสัญญาณกันเลยนะครับในส่วนของการอินพุตสัญญาณแอมป์จิ๋วตัวนี้มันจะรองรับอินพุตได้ทั้งหมด3ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวบลูทูธนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นบลูทูธเวอร์ชันไหนแต่ว่าชิปบลูทูธที่เขาให้มามันจะเป็นชิปตัวใหญ่นะครับผมซึ่งไอตัวชิปตัวนี้มันรองรับไอตัวWuxi Audio App ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นแอปที่ปรับพวก EQ ปรับ Input สัญญาณมีเพลงกล่อมนอนแล้วก็อัปเกรดพวกเฟิร์มแวร์ของเครื่องได้นะครับผมหรือจะเปลี่ยนพวกชื่อบลูทูธก็ได้เช่นกันนะครับ
ซึ่งถ้าใครอยากใช้งานก็โหลดมาใช้งานกันได้นะครับตอนนี้มีทั้งตัว Android แล้วก็ iOS เลยนะครับผมสำหรับ Android เนี่ยมันจะลงยากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีให้ดาวน์โหลดบนตัวPlay Store นะครับเราต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ APK แล้วก็มาติดตั้งกันเอาเองนะซึ่งผมก็สอนวิธีการมาเรียบร้อยนะครับผมถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูในส่วนของตัวคลิปนี้กันได้เลยหรือว่าถ้าใครใช้งานบนตัว iOS หรือว่าพวกตระกูลของทาง Apple นะครับผมตัวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดจากตัวApp Store ได้เลยนะครับผมอันนี้ดาวน์โหลดติดตั้งไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้ง2อย่างไว้ให้ด้านล่างก็แล้วกันเนาะประมาณนี้แหละโอเคแล้วก็ในส่วนของตัวบลูทูธนะครับเขาจะให้เสาสัญญาณมาเรียบร้อยนะครับเราไม่ต้องไปต่อเสาสัญญาณเองนะแต่ว่าถ้าหากในกรณีที่เราอยากเพิ่มระยะการรับสัญญาณก็มีช่องสำหรับจ้ำจุดต่อเสาสัญญาณอาทินามาให้ด้วยนะครับผมประมาณนี้แหละแล้วก็ Input ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวแจ็ค AUX 3.5 มิลนะครับผมช่องนี้เลยก็เชื่อมต่อจากมือถือจากคอมจากมิกเซอร์อะไรก็ได้นะครับผมวิ่งมาเข้าในส่วนของตัวช่อง Input 3.5 มิลตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ใช่ Output นะ Input ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวช่อง USB ครับตรงนี้ก็เอาไว้ต่อแฟลชไดรฟ์เล่นเพลงนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็รองรับพวกไฟล์ลอสเลสด้วยนะไม่ว่าจะเป็นไฟล์แฟลชไฟล์เวฟนะครับผมไฟล์ MP3 นี่เล่นได้แน่นอนนะครับผมไปลองมาแล้วแหละอันนี้เล่นไฟล์ลอสเลสได้ประมาณนี้แหละ Input ก็มีทั้งหมด3ช่องทางอย่างที่บอกไปนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวภาคปีครับเดี๋ยวมาพามาส่องในส่วนของตัวภาคปีในส่วนของตัวอัพแอมของภาคปีเนี่ยเขาให้มาทั้งหมด6ตัวนะครับผม1 2 3 4 5 6ซึ่งทั้ง6ตัวเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้เบอร์532เหมือนเดิมนะเขาจะใช้เบอร์2068D นะครับผมเป็นของทาง JRC ตามรูปเลยประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าหากใครอยากเพิ่มเกณฑ์รับขยายสัญญาณนะครับเขาจะมี R ให้2จุดนะตรง R53 แล้วก็ R9 นะครับถ้าหากใครอยากจะเพิ่มเกณฑ์รับสัญญาณให้มันมากขึ้นนะครับผมให้เร่งโวลูมนิดเดียวแต่มันดังอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยน R2 ตัวนี้ได้นะครับเปลี่ยนให้มันมีค่าความต้านทานที่ต่ำกว่าเดิมนะครับผมสัญญาณมันก็จะเข้ามาได้แรงขึ้นเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เราจะไปปรับจูนเองนะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของคาปาภาคปีนะครับผมเขาก็เปลี่ยนมาให้นะเขาจะไม่ใช้คาปา SMD แบบเดิมไม่ใช่ได้ใช้คาปาพวก Solid แบบธรรมดานะครับผมเขาจะใช้พวก Audio Gate นะครับเริ่มต้นที่ตัวสีเหลืองกันก่อนตัวสีเหลืองก็ให้มาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8ตัวนะครับผมโดยทั้ง8ตัวเนี่ยก็จะเป็นคาปาจากทางเอลนานะครับในส่วนของตัวขนาดของคาปาตัวนี้นะครับมันก็จะมีขนาดอยู่ที่10ไมโครฟาราด100โวลต์ครับประมาณนี้แล้วก็คาปาต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของคาปาตัวสีเขียวครับเขาก็จะให้มา1 2 3 4 5 6นะครับผมโดยทั้ง6ตัวเนี่ยมันจะเป็นคาปาของทางนิชิคอนนะครับโดยจะมีขนาดอยู่ที่10ไมโครฟาราด25โวลต์นะครับผมประมาณนี้แล้วก็เขาจะให้คาปาโพลีมานะครับผมไอตัวสีแดงๆเนี่ยเขาจะให้มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ตัวนะครับผมนับกันจนเหนื่อยเลยโดยทั้ง18ตัวเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับผมไม่ได้เป็นไอพวกไวมาแน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้สกรีนยี่ห้อมานะในส่วนของตัวรหัสคาปาตัวนี้นะครับเขาจะระบุว่า 104J100 นะครับถ้าตีเป็นความจุก็ 0.1 ไมโครฟาราด100โวลต์นะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคาปาพวกภาคลดแรงดันไฟนะครับผมตัวนี้ก็ให้คาปาแบบโซลิดมานะครับก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับตัวสีแดงๆนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่100ไมโครฟาราด35โวลต์แล้วก็ในส่วนของตัวสีฟ้าๆนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่100ไมโครฟาราด16โวลต์ประมาณนี้ครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของตัวฟอนต์พาเนลกันเลยนะครับผมในส่วนของฟอนต์พาเนลช่องซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นช่องสำหรับเชื่อมต่อตัวนี่ครับตัววอลลุ่มปรับ EQ ต่างๆนะครับผม
ซ้ายสุดก็จะเป็นในส่วนของตัวfrequency EQ ของ subwoofer นะครับตรงนี้ก็จะจูนความถี่ได้ตั้งแต่20ถึง200 Hz นะครับผมเสียงกลางไม่น่าเข้านะ200 Hz เนี่ยแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว volume ของ subwoofer นะครับการปรับ volume ซึ่ง2ปุ่มนี้มันจะเป็นของ subwoofer ครับแล้วก็2ปุ่มต่อมามันจะเป็นของ IO channel นะครับผมปุ่มนี้มันจะเป็นในส่วนของการปรับเสียงแหลมครับปุ่มต่อมามันจะเป็นในส่วนของการปรับเสียงเบสครับประมาณนี้แล้วก็ขวาสุดนะครับมันจะเป็นในส่วนของตัว main volume นะครับผมเอาไว้ปรับ volume รวมแล้วก็ขวาสุดตรงนี้นะครับผมเขาจะมีจุดเล็กๆให้ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวไฟ LED สถานะนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมส่องมาแล้วนะมันไม่มีจุดให้เชื่อมต่อเองนะครับมันไม่มีจุดให้เชื่อมต่อแยกเหมือนแอมจิ๋วบางตัวนะเราก็น่าจะต้องถอนตัวเก่าออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่นะครับผมเนี่ยน่าจะโยงไอตัวสายไฟยากนิดนึงนะเขาน่าจะทำจุดมาให้อันนี้ก็น่าจะได้นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับรายละเอียดอันนี้ก็จะเป็นสกินที่บ่งบอกว่าต่อตัว Wuxi Audio App ได้นะครับไม่มีอะไรมากหรอกประมาณนี้เดี๋ยวด้านข้างค่อยไปดูกันนะครับผมไปดูในส่วนของตัวคาปาตัวใหญ่กันก่อนลืมบอกเลยในส่วนของคาปาสำรองไฟภาคขยายนะครับเขาจะให้มาทั้งหมด6ตัวนะครับผมก็จะมีขนาดอยู่ที่ 1,000 ไมโครฟาราด63 โวลต์ครับที่เขาให้โวลต์สูงมาก็เนื่องจากว่าไอตัวแอมป์จิ๋วตัวนี้มันรองรับไฟถึง50 โวลต์เลยนะครับผมเขาต้องให้ขนาดที่เยอะกว่ามานะแล้วก็ถ้าหากใครอยากอัปเกรดก็เพิ่มตัวความจุตรงนี้ขึ้นไปนะครับผมคุณจะใช้ 4,700 ก็ได้หรือจะใช้ 6,800 ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เรานะหรือจะใช้ขนาดเท่าเดิมแต่ว่ามาขนานลงด้านล่างก็ได้นะเพราะว่ามันยังเหลือพื้นที่ให้เล่นอีกเยอะเลยครับประมาณนี้แหละแล้วก็ต่อมานะครับก็มาส่องในส่วนของตัว output กันเลยในส่วนของตัว output เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกตั้งแต่ซ้ายมือไปขวามือก็แล้วกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวEUX 3.5 นะครับผมตัวนี้เป็น input สัญญาณอันนี้ก็เป็นแฟลชไดร์เป็นแฟลชเชื่อมต่อแฟลชไดร์เล่นเพลงแล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อตัวช่องลำโพงนะครับผมเขาจะเปลี่ยนนะเขาจะไม่ใช้แบบเดิมนะแบบเดิมมันจะเป็นแบบนี้แบบใหม่มันจะเป็นแบบนี้อันนี้เพิ่งเคยเห็นตัวแรกที่ทาง Wuxi ใช้งานแหละครับผมแต่ว่าแบบนี้มันเชื่อมต่อยากครับผมลองไปใช้งานมาแล้วแหละจิ้มโคตรยากเลยรูมันเล็กมากผมไม่ชอบผมชอบแบบเดิมมากกว่าไอ้2ช่องนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อลำโพงขวานะครับ2ช่องนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อลำโพงซ้าย2ช่องนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อลำโพงซับต้องดูดีๆนะครับว่าบวกลบอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันไม่ได้เรียงกันนะมันจะสลับกันไปมาเนี่ยต้องดูดีๆนะครับผมแล้วก็2ช่องขวาสุดมันจะเป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยง DC นะครับผมบวกลบอย่าเสียบผิดนะเขาเตือนไว้อยู่นะครับนี่เห็นไหมอย่าเสียบขั้วผิดเด็ดขาดเลยนะแต่ว่าเขาจะมีไดโอดให้อยู่นะถ้าหากใครเสียบขั้วผิดไดโอดตัวนี้มันน่าจะเดี่ยงก่อนแต่ว่าอย่าไปเสียบผิดนะครับผมแล้วก็ระวังด้วยนะอย่าไปเสียบไฟเลี้ยงเข้าช่องลำโพงไม่งั้นไอซีบินนะครับผม บินกับจีนเลยแหละแล้วก็ช่องตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว DC in นะครับผมเขาจะมีให้เลือกใช้2ช่องนะก็เลือกเอานะครับว่าจะใช้ช่องไหนเนาะแต่ว่าในส่วนของตัว DC in ตัวนี้นะครับมันจะเป็นแบบ Go Page ด้วยนะครับผมถ้าส่องดูข้างในดีๆนะมันจะเป็นในตัวขั้วสีทองนะครับมันน่าจะทนตัวกำลังไฟแล้วก็กระแสได้สูงมากขึ้นเนาะเพราะว่าของเดิมมันจะเป็นพลาสติกง่อยๆแบบนี้นะครับซึ่งแบบนี้มันไม่ค่อยทนอะไรหรอกครับถ้าใช้ไปดีๆอาจจะมีละลายได้นะแต่ผมก็แนะนำว่าให้เชื่อมต่อจุดตรงนี้เอาเลยนะครับเนื่องจากว่าแอมป์จิ๋วตัวนี้มันกินกระแสมันกินกำลังไฟค่อนข้างที่จะเยอะมากครับเอาสายเปลือยจิ้มเข้าตรงนี้ก็น่าจะจบนะครับผมประมาณนี้แหละแล้วก็ภาคกองไฟตัวนี้นะครับเขาจะเปลี่ยนแบบใหม่มานะเนี่ยขดลวดเขาก็จะเปลี่ยนแบบใหม่มาให้มันมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับแต่ว่าพวกคาปาพวกเนี้ยก็มีขนาดที่เท่ากับตัว AS21 เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้แตกต่างจากเดิมหรอกแต่ว่าพวกเนี้ย
ก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันต้องรองรับพวกกำลังขับที่มากขึ้นครับถ้าใช้ของเดิมเนี่ยมันจะร้อนเกินไปนะครับประมาณนี้แหละต่อมาดูในส่วนของฟังก์ชันพิเศษของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับผมซึ่งแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันไม่ได้มีดีแค่ว่ากำลังขับมันเยอะนะแต่ว่ามันมีลูกเล่นพิเศษให้ด้วยนะครับผมลูกเล่นพิเศษอันดับแรกเลยก็คือว่าตัวเนี้ยมันสามารถต่อปีไมค์ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าจะเชื่อมต่อยังไงครับนี่ผมมีปีไมค์มาให้เรียบร้อยเลยคือให้เราสังเกตฝั่งขวามือนะครับผมนี่ฝั่งนี้มันจะมีแจ็ค3พินอยู่2ช่องนะไอตัวช่องเนี้ยมันจะเป็นในส่วนของตัว audio out ครับแล้วก็ในส่วนของช่องเนี้ยมันจะเป็นในส่วนของตัว audio in ครับแล้วก็ถ้าหากเราจะใช้2ช่องเนี้ยนะครับเราต้องไปเอา R 3ตัวนี้ออกก่อนนะครับผมซึ่งไอ้3อย่างเนี้ยนะครับมันมีหน้าที่ยังไงใช่ไหมครับผมคือว่าผมต้องอธิบายอย่างนี้ครับคือสัญญาณเสียงน่ะมันจะออกมาจากตัวบลูทูธใช่ไหมครับผมแล้วมันจะวิ่งไล่ตามขอบลงมาครับด้านล่างแล้วก็ไปหาภาคปีครับถ้าหากเราจะเอาสัญญาณออกไปจากตัวบลูทูธตัวนี้นะครับผมเราต้องมาตัดสัญญาณออกก่อนนะครับผมซึ่งไอตัว R 0 โอห์ม3ตัวนี้นะครับมันจะมีหน้าที่เป็นสะพานนะครับผมเอาไว้เชื่อมต่อระหว่างไอตัวด้านบนกับด้านล่างนะครับผมแค่นี้แหละถ้าหากเราจะใช้ไอตัว3พิน2ช่องนี้เราก็แค่ตัดตัว R ตรงนี้ออกก่อนนะครับเพื่อเราจะส่งไอตัวสัญญาณaudio ตัวเนี้ยออกไปในส่วนของตัวปีไมค์นะครับผมแล้วก็เอาสัญญาณจากตัวปีไมค์วิ่งกลับมาเข้าในส่วนของตัวภาคปีด้านล่างประมาณนี้แหละครับการทำงานของมันเดี๋ยวผมจะบอกในส่วนของการใช้งานกันเลยนะครับผมการใช้งานก็ให้เราเอาสัญญาณออกจากตัว audio out นะครับนี่แล้วก็วิ่งเข้าไปในส่วนของตัวปีไมค์นะครับผมเอาไปเข้าในส่วนของตัว audio in ของปีไมค์นะแล้วก็เอาสัญญาณจากตัวปีไมค์นะครับวิ่งกลับมาเข้าในส่วนของตัวinput ของแอมจิ๋วแค่นี้แหละครับผมวิธีการใช้งานแล้วก็จบแล้วครับนี่ในกรณีที่เราจะใช้งานในตัวบลูทูธภายในเครื่องนะครับผมแล้วก็ยิงสัญญาณออกจากตัว audio out วิ่งเข้ามาในส่วนของตัวปีไมค์แล้วก็ปีไมค์ก็กลับเข้าไปในส่วนของตัว audio in นะครับผมแค่นี้แหละวิธีการใช้งานปีไมค์แยกง่ายไหมครับผมเราไม่ต้องไปหาจุดจ้ำกาวไม่ต้องไปจ้ำสัญญาณเข้าสัญญาณออกให้ยุ่งยากอะไรเยอะแยะนะครับผมเนี่ยโคตรง่ายเลยแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับผมถ้าหากเราไม่อยากใช้ตัวชิปบลูทูธภายในเครื่องนะแล้วก็เอาตัวaudio in นะครับไปเชื่อมต่อกับตัวรับสัญญาณที่เป็นโมดูลตัวรับบลูทูธจากภายนอกได้เลยนะครับผมแค่เนี้ยแล้วก็ใช้งานจากตัวชิปรับสัญญาณจากตัวชิปบลูทูธคอคอมตัวนี้ได้แล้วไม่ยากใช่ไหมครับหรือว่าอีกกรณีหนึ่งนะครับผมถ้าเราไม่ได้ใช้ปีไมค์ถ้าเราไม่ได้ใช้ปีไมค์เลยนะแต่ว่าเราอยากใช้สัญญาณจากบลูทูธภายนอกนะครับผมเราไม่อยากใช้บลูทูธภายในเครื่องเผื่อบลูทูธภายในเครื่องเสียงไม่ถูกใจเรานะครับผมนี่เราก็ใช้จากตัวบลูทูธภายนอกได้เลยนะครับนี่ก็เอาสัญญาณจากตัวชิปบลูทูธวิ่งกลับเข้ามาในส่วนของตัว audio in แล้วก็เข้าไปในส่วนของตัวภาคปีได้เลยนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะถ้าหากเราจะใช้2ช่องเนี้ยไม่ว่าจะกรณีไหนอย่าลืมเอาไอ้ตัว R 3ตัวนี้ออกนะครับผมเนื่องจากว่า R 3ตัวเนี้ยมันมีหน้าที่เป็นสะพานให้สัญญาณบลูทูธจากด้านบนวิ่งเข้ามาในส่วนของภาคปีด้านล่างนะครับผมถ้าเราตัดไอ้ตัว R 3ตัวนี้ออกแล้วมันก็จะแยกเป็นอิสระต่อกันเลยนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ฟังก์ชันพิเศษตัวที่3นะครับผมถ้าหากเราจะใช้ตัวแอมจิ๋วเอามาขับซับช่วยนะครับให้หาแอมจิ๋วตัวขับซับมาช่วยก็ได้เราจะใช้ตัวไหนก็ได้นะในกรณีนี้ผมจะใช้ตัว ZK-1602 นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะผมยังไม่ได้รีวิวเลยแต่ว่าผมจะมารีวิวหลังคลิปตัวนี้แหละถ้าหากเราไม่พอใจกับตัวซับ600 วัตต์ตัวนี้นะครับผมเราก็หาตัวแอมจิ๋วมาขับซับช่วยนะครับเราก็สามารถดึงตัวสัญญาณซับเอาท์ออกจากตัว3พินตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่การเชื่อมต่อนะนี่แล้วก็เอามาเข้าในส่วนของตัว3พินที่อยู่บนตัวแอมจิ๋วขับซับเลยนะครับผมนี่แค่นี้แหละครับผมก็จะได้ในส่วนของตัวแอมจิ๋วช่วยขับซับช่วยอีกดอกหนึ่งแล้วนะครับผมถ้าหากใครไม่พอใจซับ600 วัตต์นะแค่นี้แหละวิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายมากมายนะครับผมซึ่งสัญญาณออกจากตัวนี้มันจะเป็นโมโนอยู่แล้วนะครับผมเราไม่ต้องไปแปลงอะไรมากมายนะครับผมแค่นี้แหละ
แล้วก็ใช้แอมจิ๋วพวก 2.0 ทั่วไปก็ได้ครับผมที่เป็นสเตอริโอก็ได้จะเป็นบอร์ดดำบอร์ดแดงก็แล้วแต่เรานะครับผมการเชื่อมต่อก็ง่ายดายมากครับตัวสายก็เป็นสาย3พินธรรมดาทั่วไปนะครับผมเป็นสายสัญญาณธรรมดาทั่วไปเลยนี่แล้วก็หาซื้อมาเลยครับเส้นละประมาณสัก10 ถึง 30 บาทนะครับแล้วแต่ระยะความยาวของตัวสายประมาณนี้โอเคสำหรับลูกเล่นพิเศษก็มีประมาณเท่านี้แหละครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยนะครับด้านหลังก็ไม่มีอะไรเป็นจุดพิจารณานะครับผมงานก็เรียบร้อยอุปกรณ์ส่วนมากก็อยู่ด้านหน้าครับแต่ว่ามันจะมีจุดให้นะครับผมเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นจุดไฟ12โวลต์ครับเขาน่าจะเอาไว้ในกรณีที่เราอยากจะใช้ไฟ12โวลต์ไปทำอย่างอื่นนะครับผมเราจะเอาไปต่อพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธก็ได้นะครับเพราะว่ารับสัญญาณบลูทูธทั่วไปมันจะใช้ไฟ12โวลต์ได้อยู่แล้วนี่แล้วก็ดึงจากตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ไม่รู้นะว่ามันจะออกเยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสกรีนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นซับวูฟเฟอร์เอาอย่างที่ผมบอกไปเขาเอาไปต่อพวกแอมจิ๋วขับซับแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้มันก็คือด้านขวาที่หันขึ้นมานี่แหละตรงนี้ก็เอาไว้ต่อพวกสัญญาณที่เป็น audio in audio out ที่ผมเคยบอกไปนะครับผมประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับด้านหลังก็ดูดีเรียบร้อยดีครับผมตามสไตล์บูชิประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวผมจะเซตกับชุดลำโพงแล้วก็ไปเทสเสียงกันเลยครับว่าเสียงนี้ได้เป็นยังไงบ้างโอเคครับผมก็ได้ทำการเซตอัพเรียบร้อยมาดูในส่วนของตัวชุดลำโพงที่ผมใช้งานกันเลยนะครับในส่วนของตัวซิสเต็มเนี่ยผมจะใช้เป็นระบบ 2.1 Channel ครับตัวลำโพงซ้ายขวาก็จะเป็นตู้ Full Range ทรงสูงนะครับตัวดอกก็มีขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้วเป็นดอก3 ทางจากทางแบรนด์ JBL ในรุ่น Stage 3637F ครับก็จะมีสเปคดังรูปเลยตัวดอกก็มีค่าความต้านทานอยู่ที่ข้างละ3 โอห์มนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวตู้ซับตรงกลางนะครับตัวนี้มันจะเป็นตู้เปิดนะครับผมสูตร L-Pod นะตัวนี้มันจะเป็นสูตรของทางดอก Kenwood นะครับแต่ว่าใช้กับตัวดอกตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นดอกซับขนาด10 นิ้วครับจากทางแบรนด์ Platinum X ตัวนี้มันจะเป็นโครงหล่อโครงสีทองนะครับผมตัวหน้าดอกก็เป็นโดนัทโตนะครับผมตัวนี้ผมก็ได้ทำการรีวิวไปเรียบร้อยแหละถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของรีวิวได้นะครับตัวนี้มันจะมีสเปคคร่าวๆก็คือว่าตัวหน้าดอกมันจะเป็นโดนัททรงโตนะครับตัวโครงก็เป็นโครงหล่อนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแม่เหล็กตัวเนี้ยมันจะมีความหนาอยู่ที่40มิลนะครับเป็นแม่เหล็ก2ชั้นนะชั้นละ20มิลแล้วก็ในส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางแม่เหล็กก็อยู่ที่180มิลนะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งนะที่โหดมากตัวนี้มันจะเป็นไว้คู่นะครับผมจะต่อขนาดลงไว้ที่2 โอห์มนะครับสำหรับตัวดอกซับ10 นิ้วตัวนี้โอเคแล้วก็มาดูในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟนะครับแหล่งจ่ายไฟผมจะใช้เป็นสวิตชิ่ง12 โวลต์จากทาง HP ครับตัวนี้ก็จ่ายไฟสูงสุด100 แอมป์นะครับผมหรือว่า 1,200 วัตต์นะเอาอยู่แน่นอนครับสำหรับตัว AS21P แล้วก็ในส่วนของตัวแรงดันนะครับผมจะใช้ตัว Step Up 40 แอมป์ 1,800 วัตต์นะครับเพื่อดันแรงดันไฟ12 โวลต์ขึ้นไปนะครับผมในส่วนของแรงดันไฟนะครับผมจะใช้งานอยู่ที่48 โวลต์นะครับประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของตัวแอมป์ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ทำการต่ออะไรเพิ่มเติมเลยนะผมจะใช้แอมป์ตัวนี้เดิมๆล้วนๆนะครับผมไม่ต่อฟังก์ชันพิเศษอะไรเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัว preset นะครับผมจะปรับตามนี้นะในส่วนของตัว frequency EQ ของ subwoofer นะครับผมจะตั้งไว้ที่1 นาฬิกาต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว volume ของ subwoofer ครับตรงนี้ผมจะตั้งไว้ที่3 นาฬิกาต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงแหลมของ IL Channel ผมจะตั้งไว้ที่1 นาฬิกา
ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงเบสของ IL Channel ตรงนี้ผมก็ตั้งไว้ที่1นาฬิกาเช่นกันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Main Volume ครับMain Volume เนี่ยผมก็จะตั้งไว้ที่1นาฬิกาครับแต่ว่ามันจะมีบางเพลงนะผมก็จะเร่งไปที่1นาฬิกาแล้วแต่เพลงนะครับเพราะว่าบางเพลงเสียงมันมาต่ำนะครับผมต้องเร่งตัว Volume Main ช่วยนะประมาณนี้แหละโอเคแล้วก็ผมจะมีในส่วนของตัวหน้าจอแสดงความถี่ให้ดูนะครับตัวนี้มันจะเป็นแอปชื่อว่า Audio Spectrum Analyzer Pro นะครับตัวนี้มันจะแสดงความถี่แล้วก็ความดังที่เป็นเดซิเบลให้ดูด้วยนะครับตัวแอปก็มีให้ใช้งานบนตัว iOS แล้วก็ iPadOS ครับเป็นแอปตัวหนึ่งนะที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ใช้งานได้ฟรีนะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองโหลดมาใช้งานกันได้นะประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของการเทสเสียงกันเลยครับว่าเสียงที่ได้เนี่ยจะออกมาเป็นไงบ้าง
มผู้ใดมารักเธอโอ้ยหากไทยพันมาตุ่มสองมือสองมือสองมือสองบอกยอมรู้สึกไปกับเล่นเสียงครับพยายามตีที่ใหม่ขนาดไม่ใช่ประวัติใส่บังคับให้ดูชาติอาหารเอามาทำแม่แรงกับแม่งเลยยังเสียงดังแล้วสั่นวันนอนจมูกสุดใจของเราสุดเรือไม่เพื่อยังมองไอ้หัวถูกเขาติดอยู่มันกันแน่ยังง้อยไหนจะรู้จะรอเขาดูก็บอกให้นั่งเจ้าของข้อสองข้อสามกันให้ตื่นไปเลยจะไม่น้ำได้ถึงน้ำยักษ์อาจารย์แม่บ้านติดขนมติดกันทั้งติดไม่ยอมจะทำล้มไม่นอนจะนอนนอนเสียลุกไม่ลุกเจ้าคือล้มกันไปบ้านไหนบ้านงามาบ้านราหน่อยหายจ่อยเสียงฟังเสียงเขาเถียงกันซ้อนไว้จุดพูดเถียงดังพาโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวยการเงินมันติดชีวิตมันป่วยตัวช่วยไม่มีเลยพ่อลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอนับวันยิ่งจนแท้หนอขอพรหลวงพ่อช่วยทีอำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจพระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่สานต่องานเต็มที่อยู่ก็ร่มเย็นเบิกก
นะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อนิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเหรียญพันล้านที่ข้อมือขวาปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าสิทธิหลวงพ่อรวยปากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่านถูกฝันวอนพ่อให้ช่วยบาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสูญฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทางสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเอมัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสนักวิภาสัมปัตโตนรุตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุสาธุต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อนิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเหรียญพันล้านที่ข้อมือขวาปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าสิทธิหลวงพ่อรวยปากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่านถูกฝันวอนพ่อให้ช่วยบาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสูญฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยนำทางยืนมองส่งน้องหลับตาเข้าไปสองเราต่างเป็นแรงใจความหวังแม้ใครสู้ทนแรงงานจนของคนก่อสร้างจับมือน้องเดินเคียงข้างบนทางรักอันมืดมนน้อยวาสนาชิมชาโรคาของคนบางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทนขอหน้ามนทนให้แรงใจหยาดเหงื่อแรงงานเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงินทุกภา
ส่องไปความหวังแสนไกลคงใกล้เข้ามาสักวัน มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อยอดทนวันนี้อีกหน่อยรอคอยปลายทางที่ฝัน หัวใจคนจน ขอคนปลอบใจซึ่งกัน เท่านี้พี่พร้อมฝ่าฟัน เพื่อขวัญใจคุณขายแล มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อยอดทนวันนี้อีกหน่อยรอคอยปลายทางที่ฝัน หัวใจคนจน ขอคนปลอบใจซึ่งกัน เท่านี้พี่พร้อมฝ่าฟัน เพื่อขวัญใจคนขายแรง ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้ใจแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรวันใครเป็นห่วงเธอจึงกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สนใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นอย่างนี้เลยอยากมีฝนเข้าไปกอดเธอจนได้แต่ความคิดถึงล่องลอยไปพัดไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจผมพับเป็นสิบพื้นก็ยังไม่รู้หนาวหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอฉันฝันล้ำมาว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างและจินตนาเป็นหวานใจถ้าถึงวันนั้นเมื่อใดจะกอดให้หายคิดถึงเลยจะกอดให้หายคิดถึงเลยในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้ใจแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอจึงกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยแต่มีฝนพรำไปกอดเธออยากใจคนไกลก็มีแต่เธอนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นคนมีความสุขอยากเก็บเวลาเอาไว้ในตอนที่เธอคิดถึงฉันคิดถึงเธอเวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอก็จะคือหวานใจตลอดอย่างนี้ฝนทำไปกอดใครนะเธออย่างนี้ฝนทำไปกอดใครในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้ใจแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรวันใครเป็นห่วงเธอจึงกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหนก็ไม่สนใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยยังมีฝนพรำไปกอดในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้ใจแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สนใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธ
Chase the leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
โอเคครับเป็นไงกันบ้างหลังจากที่ฟังกันไปก็พอจะเห็นภาพโดยรวมเนาะก่อนที่จะไปสรุปในส่วนของเรื่องเสียงเดี๋ยวเรามาสรุปในส่วนของการใช้พลังงานแล้วก็ความร้อนกันก่อนครับเริ่มต้นที่การใช้พลังงานกันก่อนในส่วนนี้ผมป้อนไฟให้มันอยู่ที่48โวลต์นะครับผมแล้วก็พวกพรีเซตต่างๆเนี่ยผมบอกก่อนที่จะเทสเพลงแล้วเนาะในส่วนเนี้ยเท่าที่ผมเห็นนะมันก็จะกินเฉลี่ยประมาณสัก100 ถึง 200 วัตต์นะครับแล้วแต่เพลงนะแต่ว่าจังหวะที่คนร้องมาเยอะๆเครื่องดนตรีมาเยอะๆหรือจังหวะที่เบสหนักๆนะครับมันก็จะพีคประมาณสัก443วัตต์นะครับหรือประมาณสัก 9.2 แอมป์ที่48โวลต์นะครับผมในส่วนนี้ผมมองว่ามันก็ไม่ได้กินไฟอะไรมากมายนะครับถ้าเทียบกับความดังที่มันได้มานะแล้วก็มันยังเหลือแรงให้ปรับเพิ่มอีกเยอะนะครับผมถ้าใครเอาไปใช้งานเนี่ยผมแนะนำให้เผื่อสวิตชิ่งเลยครับผมไม่ต่ำกว่า 1,000 วัตต์ได้ยิ่งดีนะครับผมหรือจะใช้ตัว 1,200 วัตต์เหมือนผมก็ได้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของความร้อนนะครับผมในส่วนนี้ผมจะเปิดแอร์ในห้องประมาณสัก23องศาครับแล้วก็ผมจะวัดไปด้วยแล้วก็เปิดเพลงไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะชี้บอกแต่ละจุดไปนะเริ่มแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Heat Sink IC ครับตัวนี้ก็จะร้อนประมาณสัก 29.2 องศาเซลเซียสต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของคาปาตัวใหญ่2ข้างนี้ก็ร้อนพอๆกันครับก็ร้อนอยู่ประมาณสัก 27.5 องศาเซลเซียสต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวชิป IC Bluetooth ตัวนี้ก็จะร้อนราวๆสัก 28.4 องศาเซลเซียสต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Op Amp ครับก็จะร้อนพอๆกันครับ 27.8 องศาเซลเซียสต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของภาคกองไฟครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว L กองไฟแล้วก็ C นะครับผมตัวนี้ก็จะร้อนพอๆกันครับผมร้อนอยู่ประมาณสัก 36.2 องศาเซลเซียสต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของภาคเอาพุทลำโพงครับในส่วนนี้ก็ร้อนพอๆกันนะครับก็จะอยู่ประมาณสัก 32.8 องศาเซลเซียสต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Input ไฟเลี้ยงครับตัวนี้ผมเลือกใช้แบบตัวขันน็อตเอานะตรงนี้ก็จะร้อนประมาณสัก 35.2 องศาเซลเซียสจากทั้งหมดนะครับก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวภาคกองไฟที่เป็นขนลวดนะครับผมตัวนี้ก็จะร้อนสุดๆเลยนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 36.2 องศาเซลเซียสแต่ผมมองว่าอุณหภูมิเท่านี้นะครับมันไม่ได้ร้อนอะไรมากมายเลยครับเป็นอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นมากแต่ที่น่าตกใจเลยก็คือว่าตัว IC นะครับผมเย็นมากๆครับผม 29.2 องศาเซลเซียสเนี่ยมันไม่ได้ร้อนอะไรมากมายเลยครับถ้าใครเอาไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยผมมองว่าชุดเนี้ยเดิมๆเหลือๆครับผมไม่ต้องไปโมอะไรเพิ่มมากแหละประมาณนี้โอเคครับมาดูสรุปในส่วนของเรื่องเสียงกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปแยกเป็นเรื่องๆไปเนาะเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความกว้างของมิติเวทีเสียงครับในส่วนนี้ผมมองว่าความกว้างของเวทีค่อนข้างที่จะกว้างมากอยู่นะครับผมเป็นความกว้างที่ผมอยากได้จริงๆครับผมซึ่งผมมาเจอกับแอมตัวนี้แหละค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ผมมากเลยคือมันเป็นความกว้างที่ฟังแล้วสบายสุดๆครับประมาณนี้แหละต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีครับในส่วนนี้ก็แยกได้ค่อนข้างที่เป็นชิ้นเป็นอันมากนะครับผมเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยไม่ตีกันแล้วก็ไม่ตีกับเสียงพวกเสียงกลางเสียงคนร้องเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีที่อยู่หลังแบ็กกราวด์นะครับผมในส่วนนี้มันก็ขุดมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผมแล้วก็ขุดมาได้ค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับผมสะอาดในที่นี้คือมันไม่ได้ตีกับพวกเครื่องดนตรีที่อยู่หน้าเวทีที่มันดังปกตินะครับแต่ว่าเครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีเนี่ยมันใสมันกิ้งขึ้นมานะครับผมประมาณนี้แหละต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องครับในส่วนนี้ผมมองว่ามันเป็นเสียงกลางที่ค่อนข้างไพเราะจริงๆนะครับผมคือเป็นเสียงกลางที่ค่อนข้างหนาออกไปทางใสแต่ว่าไม่ได้ใสแบบใสแสบหูนะครับผมคือมันเป็นเสียงกลางที่แบบหนาอุ่นใสกำลังพอดีนะครับผมคือฟังแล้วมันรู้สึกว่าเสียงกลางมันสะอาดมากครับโดยเฉพาะเสียงคนร้องถ้าฟังดีๆนะครับผมเสียงคนร้องคือเสียงคนร้องชัดมากครับผมคือมันพุ่งชัดจริงๆครับประมาณนี้แหละต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมครับในส่วนนี้ผมมองว่ามันเป็นเสียงสูงเสียงแหลมที่ค่อนข้างออกมาพอดีมากนะครับผมคือมันไม่แสบหูนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้แสบหูก็ปรับเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมว่าเท่าที่ผมปรับนะคือมันเป็นเสียงแหลมเสียงสูงที่ฟังสบายสุดๆนะครับผมคือมันเป็นทีเด็ดของตัวนี้เลยครับเสียงกลางเสียงสูงเนี่ยคือไปพร้อมกันได้แบบเสมอภาคเสมอกันมากนะครับผมประมาณนี้แหละ
โอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงย่านต่ำหรือว่าเสียงเบสนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นในส่วนของตัว IL Channel แล้วก็ Subwoofer นะครับผมในส่วนของตัว IL Channel เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีเสียงเบสพอสมควรเลยนะครับผมสังเกตจากตัวดอกของตัวลำโพงซ้ายขวาผมนะครับมันจะสั่นมากนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยผมมองว่ามันไม่น่าจะตัดย่านต่ำออกในส่วนของตัวลำโพงซ้ายขวานะมันน่าจะปล่อยย่านต่ำไปคือถ้าใครชอบก็ชอบเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบในส่วนนี้นะครับผมแต่ส่วนตัวผมมองว่าการให้เสียงย่านต่ำออกลำโพงซ้ายขวาเนี่ยมันทำให้เสียงมันมีไดนามิกมันมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ผมบอกว่าเสียงย่านต่ำนะออกเสียงกลางค่อนข้างที่จะเยอะมากครับประมาณนี้แหละต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงย่านต่ำหรือเสียงเบสที่ออกลำโพงซับครับในส่วนนี้ผมมองว่ามันเป็นเสียงเบสที่ค่อนข้างออกไปทางนุ่มลึกนะครับผมแต่แบบว่ามันรู้สึกมันมีพลังมันไม่เหมือนกับเสียงเบสที่มันออกแข็งๆนะครับมันเป็นเสียงนุ่มลึกลูกโตคือมันฟังแล้วมันค่อนข้างที่จะมีอรรถรสมากนะครับผมคือแล้วก็มันไม่ได้เบาอะไรมากมายอย่างที่บางคนเขาอาจจะคิดว่าเสียงเบสมันเบานะผมมองว่าเสียงเบสมันค่อนข้างที่จะหนักมากนะครับผมคือผมฟังในห้องนะผมหูอื้อเลยครับผมเปิดเบสหนักๆนะตอนที่ผมฟังหน้าตู้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันจริงๆนะครับผมแล้วก็ถ้ามานั่งอยู่หน้าดอกนะผมบอกได้เลยครับว่าเหมือนเอาไอ้ตัวพัดลมเนี่ยมาเป่าตัวเราเนี่ยผมยังงงอยู่เลยว่าผมเปิดลำโพงเปิดพัดลมทิ้งไว้ไหมทั้งที่มันเป็นหน้าลำโพงด้วยซ้ำนะครับลมออกมาเยอะมากนะครับประมาณนี้แหละโอเคครับมาดูในส่วนของกำลังขับกันเลยนะครับในส่วนของกำลังขับเนี่ยผมมองว่าแอมจิ๋วตัวนี้ยังมีกำลังขับเหลือๆอยู่นะขนาดผมปรับไอตัวเมนวอลลุ่มแค่ประมาณสักเที่ยงถึงบ่ายโมงเองครับผมอันนี้แล้วแต่เพลงมันยังได้กำลังขับมากกว่านี้แถมไอตัวดอกที่ผมใช้ผมก็ใช้ตั้งแต่ตัวดอกซับ10 นิ้วแม่เหล็ก2ชั้น180มิลนะครับผมซึ่งมันก็ขับได้ขนาดที่ว่าหน้าดอกผมจะทิ่มออกมาแล้วนะกลัวจะไว้เบียดอยู่นะครับแต่ว่าอัดไปขนาดนี้ไว้ก็ไม่เป็นไรนี่ผมก็อุ่นใจขึ้นเยอะนะครับผมมองว่าแรงขับตัวนี้มันเหลือๆนะครับผมอยู่ที่แรงดันที่เราเอามาใช้งานนะครับถ้าคุณจ่ายแรงดันได้สูงมันก็ได้แรงขับเท่านั้นนะครับผมดูจากกราฟตรงนี้ก็ได้ครับกราฟตัวนี้ก็มาจากตัว Data Sheet ของ TPA 3255ครับยิ่งเราป้อนแรงดันไฟขึ้นสูงนะครับมันก็จะได้กำลังขับที่ตามสเปคมากขึ้นนะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะไปใช้24โวลต์แต่เราจะเอาแรงขับสูงสุดอันนี้มันไม่ใช่นะครับเราใช้แรงดันเท่าไหร่แรงดันไฟเท่าไหร่แล้วก็ได้แรงขับเท่านั้นนะครับผมดูจุดตัดตามกราฟได้เลยครับเขาบอกไว้หมดประมาณนั้นแหละซึ่งถ้าใครอยากจะใช้งานแอมจิ๋วตัวนี้ให้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมแนะนำเลยว่าให้ใช้ไม่ต่ำกว่า45โวลต์ใช้45ถึง50โวลต์อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผมแล้วแต่เซตลำโพงที่เราใช้งานด้วยประมาณนี้แหละต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงน้อยหรือว่าเสียงรบกวนนะครับเท่าที่ผมลองตัวนี้นะไม่มีเสียงรบกวนเลยครับผมเสียงรบกวนคือแบบว่าไม่มีจริงๆครับคือปกตินะพวกย้ายสายย้ายปุ่มมานะครับผมมันจะมีเสียงรบกวนอยู่แล้วแต่ว่าตัวเนี้ยไม่มีครับผมเสียงแบ็คกราวด์เงียบสุดๆครับไม่ว่าจะเป็นเสียงรบกวนจากตัวบลูทูธอันนี้ก็เงียบสนิทครับผมหรือว่าเสียงรบกวนจากตัวพัดลมก็เงียบเช่นกันครับผมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบเลยว่าพัดลมตัวเนี้ยมันไม่เสียงดังนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ซีเรียสค่อนข้างมากครับกับเสียงพัดลมเนี่ยประมาณนี้แหละโอเคครับมาดูสรุปในส่วนของข้อดีข้อเสียกันเลยนะครับผมข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของคุณภาพของเสียงโดยรวมครับสำหรับตัวนี้ผมมองว่าคุณภาพนะมันค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยครับผมน่าจะเป็นเพราะว่าพวกภาคปีเขาใส่อุปกรณ์ให้ดีๆแล้วก็ในส่วนของตัวแอมเขาก็เปลี่ยนมาใช้เบอร์ดีๆกับเขาสักทีนะครับผมหลังจากที่ใช้แต่5532มาตั้งนานแล้วครับผมทุกตัวเลยแต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนมาใช้เบอร์อื่นมันก็น่าจะให้เสียงที่ดีมากขึ้นนะครับผมยิ่งเป็นของ JRC ด้วยประมาณนี้แหละต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องกำลังขับครับในส่วนของกำลังขับตัวนี้ผมมองว่ามันมีเหลือๆเลยครับผมถ้าใครจะเอาไปขับดอกใหญ่ๆเนี่ยผมมองว่าสบายๆนะ10 นิ้วแม่เหล็ก3ชั้นเนี่ยผมมองว่ายังขับได้สบายๆนะครับผมหรืออาจจะเป็นพวก12 นิ้วแม่เหล็ก1ชั้น2ชั้นเนี่ยอาจจะไปได้อยู่นะแต่ว่าผมไม่มีลำโพงให้ทดสอบไงครับผมก็เลยไม่รู้แต่ว่าเท่าที่ผมได้ลองใช้กับตัว10 นิ้วแม่เหล็ก2ชั้น180มิลเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่ากำลังยังเหลืออีกเยอะครับผมน่าจะตันที่ดอกก่อนประมาณนี้แหละโอเคข้อดีต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะครับผมตัวเนี้ยมันให้ฟังก์ชันพวกต่อปีไมค์แยกมาแล้วก็ให้ฟังก์ชันต่อตัวชิปบลูทูธแยกมานะครับผมแล้วก็ให้ตัวต่อแอมจิ๋วขับซับเพิ่มให้ด้วยอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่าฟังก์ชันลูกเล่นมันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับลูกเล่นเนี้ยอันนี้ต้องยกให้เขาเลยครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องไอ้ตัวนี่ครับผม
ตัว Input สัญญาณครับ Input สัญญาณตัวนี้ก็ให้มาครบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Bluetooth AUX แล้วก็ตัว USB ครับโดยเฉพาะตัว USB เนี่ยรองรับไอตัวไฟล์ lossless ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์แฟบไฟล์เวฟเงี้ยก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่จะเลือกใช้งานเลยคือมันรองรับให้ครบโอเคข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนครับในส่วนของเรื่องความร้อนตัวนี้ผมมองว่าหายห่วงครับผมคือมันเป็นแอมป์จิ๋วที่ใช้ตัวแรงดันไฟสูงแต่ว่าไม่ร้อนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว IC ตัวภาคกองไฟอย่างเงี้ยไม่เกิดความร้อนเลยครับซึ่งบางตัวผมเทสมานะร้อนมากครับผมแต่ว่าตัวนี้หายห่วงครับประมาณนี้แหละโอเคข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องแจ็ค DC ตรงนี้ครับอันนี้ผมชอบมากเลยคือเขาไม่ได้ให้พวกแจ็คพลาสติกง่อยๆมานะครับเนื่องจากว่าผมใช้ตัวแจ็ค DC ต่อไฟเลี้ยงสูงๆประจำครับถ้าหากเราต่อใช้งานกับตัวกระแสเยอะๆกำลังเยอะๆนะครับผมบอกได้เลยครับว่าแจ็ค DC เนี่ยไปก่อนเพื่อนเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวแจ็คตัวผู้หรือแจ็คตัวเมียเนี่ยบางทีละลายติดกันก็มีนะผมต้องมีสำรองไว้เป็นถุงนะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาให้ที่เป็นโกเพจมาผมว่ามันน่าจะใช้งานได้ดีระดับหนึ่งแล้วครับประมาณนี้แหละโอเคข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องพวกอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่เขาให้มานะครับผมมองว่าอุปกรณ์คอมโพเนนต์เนี่ยเขาให้ค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคาปาอย่างเงี้ยให้เป็นตัว audio gate ทั้งนั้นครับออฟแอมก็อัปเกรดให้เราอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่ารอบเนี้ยทางวูชิก็ไม่ได้กักอะไรนะครับผมซึ่งผมมองว่าเขาน่าจะจัดหนักจัดเต็มให้กับตัวนี้มากนะประมาณนี้แหละสำหรับข้อดีต่อมาดูในส่วนของข้อเสียกันเลยนะครับผมข้อเสียเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของสัญญาณบลูทูธมีอาการกระตุกครับผมซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนว่าอาการเนี้ยมันไม่ได้เป็นเฉพาะตัว ZK-AS21P ตัวนี้นะมันเป็นแทบทุกตัวเลยครับที่ใช้ชิปบลูทูธตัวใหญ่นะซึ่งทางวูชิไม่แก้ไขสักทีครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอาการเสียงกระตุกน่ะมันจะเจอบางครั้งนะครับผมอย่างผมมีมือถือประมาณ3เครื่องเนี่ยเครื่องแรกผมลองเลยอาจจะไม่เจอเลยนะครับผมแต่ว่าเครื่องที่2เนี่ยอาจจะนานๆเจอครั้งครับแต่ว่าครั้งที่3เครื่องที่3เนี่ยผมอาจจะเจอถี่ยิบเลยครับผมซึ่งปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาทุกตัวเลยครับที่ใช้ตัวชิปบลูทูธตัวใหญ่เนี่ยที่ผมรีวิวมาเนี่ยผมก็บ่นไปแทบทุกคลิปเลยครับผมแต่บางคลิปผมอาจจะไม่เจอนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าส่วนมากเนี่ยผมจะเจอปัญหาตรงนี้แหละซึ่งก็ฝากทางวูชิแก้ไขด้วยนะครับผมอัพเฟิร์มแวร์ก็ได้ครับผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นปัญหาที่เฟิร์มแวร์ตัวชิปบลูทูธตัวใหม่นี่แหละมันน่าจะไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้แหละสำหรับปัญหาของตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เท่าที่ผมได้ฟังมาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะผมจะเจออาการเนี้ยประมาณสัก3ครั้งซึ่งถ้าฟังเพลงที่ผมเทสนะครับผมมันจะเจอประมาณสัก2เพลงนี่แหละมันจะกระตุกท้ายๆเพลงประมาณนี้แหละผมตั้งใจไม่ตัดออกเพราะว่าผมอยากจะให้ดูเสียงอาการกระตุกประมาณนั้นแหละครับผมแล้วก็ข้อเสียต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเรื่องตรงนี้ครับเนี่ยไอ้ตรง R3 ตัวเนี้ยครับในส่วนเนี้ยผมมองว่าไอ้ R3 ตัวเนี้ยน่ะเขาน่าจะทำให้เป็นสวิตช์คันโยกสับมาเลยนะครับผมซึ่งผมก็มองว่าบางคนน่ะที่ซื้อไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีพวกหัวแรงไม่ได้มีฝีมือที่จะมาบัดกีอุปกรณ์ที่เล็กขนาดนี้นะครับผมซึ่งผมมองว่าทางวูชิเขาน่าจะทำให้มัน user friendly มากกว่านี้นะครับทำให้สำหรับคนที่แบบว่าไม่มีเครื่องมือเอาเป็นสับคันโยกตัดตัววงจรตัวนี้เลยนะครับอันนี้น่าจะทำให้มันง่ายกว่านี้นะประมาณนี้แหละซึ่งผมก็บ่นไปเหมือนกันกับตัว ZK-TB21F นะครับผมซึ่งผมมองว่ามันยากนิดนึงนะเสียเวลาผมเอาไปจัมตัว R3 ตัวนี้ออกอีกประมาณนี้แหละครับผมสำหรับข้อเสียก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับสุดท้ายถ้าหากถามว่าแอมจิ๋ว ZK-AS21P ตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวนะผมแนะนำให้เล่นเลยนะครับถ้าหากใครอยากหาตัวแอมจิ๋วที่มีกำลังขับสูงอยากได้เสียงดีๆนะครับผมตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งเลยนะที่ตอบโจทย์มากนะครับผมเสียงคุณภาพเนี่ยอย่างแจ่มครับผมแล้วก็กำลังขับนี่เหลือๆครับผมห่วงแต่สวิตชิ่งห่วงแต่แรงจ่ายไฟห่วงแต่แบตเราที่เราจะเอามาใช้งานเนี่ยแหละครับมันจะเพียงพอต่อตัวนี้ไหมเนาะแล้วก็พวกฟังก์ชันการใช้งานนะครับมันก็ให้มาค่อนข้างที่จะหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นการต่อตัวบลูทูธแยกต่อปีไมค์แยกหรือว่าจะต่อในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วขับซับแยกนะครับผมใครไม่พอใจ600วัตต์ที่ติดมากับเครื่องก็ไปต่อตัว600วัตต์อีกตัวนึงก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับผมเอาไปขับดอกใหญ่ๆเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะมากเลยครับผมพวกความร้อนการกินไฟไม่มีปัญหาครับสบายๆครับผมตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปโมอะไรเพิ่มนะครับแต่ว่าถ้าหากเราอยากได้เกณฑ์สัญญาณที่มันจัดมากขึ้นนะครับอยากให้มันมารอบต้นที่จัดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนตัว R 2ตัวนี้นะครับผมนี่
เปลี่ยนตัว R 2 ตัวนี้ให้มันมีความต้านทานที่ต่ำลงนะครับมันก็จะได้เกณฑ์ที่จัดมากขึ้นแต่ว่ามันอาจจะทำให้เร่งตัววอลลุ่มยากนะครับผมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าผมมองว่าเดิมๆที่เขาให้มาเนี่ยมันก็ปรับจูนค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมแต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่อาจจะชอบรอบต่ำจัดๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับเอาไว้เปลี่ยนตัว R 2 ตัวนี้เอานะครับผมประมาณนี้แหละก็ลองหามาเล่นกันได้นะครับผมแอมจิ๋วตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยละที่ผมแนะนำให้เล่นเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะครบครันมาตั้งแต่โรงงานแล้วครับเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะผมก็เป็นสายง่ายๆเนี่ยผมก็ขี้เกียจเหมือนกันขนาดเปลี่ยนตัวคาปาผมยังขี้เกียจเลยประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ